ครับวันนี้รวยเหงาไม่ไหวแล้วขอนอนได้เปล่าเหงามากเลยนอนขดอยู่บนเตียงรอพี่ตาต้องนานแล้วเนี่ยตาก็ไม่ขึ้นมาสักทีไหนมานี่ดิมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาไม่ได้ใส่เสื้อซ้ำนะคะก็ซ้ำนั่นแหละแต่ตาถอดไปซักให้แล้วเนาะก็ซักตอนบ่ายเนาะอากาศอุ่นขึ้นมาแล้วนะคะตาก็ถอดเอาไปซักให้นะคะหนีบไว้กับลูกกรงระเบียงเนาะแค่2-3 ชั่วโมงก็แห้งแล้วนะคะพอค่ำเนี่ยอากาศเริ่มเย็นตาก็เอามาใส่เขาอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าสีแดงเดี๋ยวไว้ใส่วันอาทิตย์เนาะนะวันนี้วันเสาร์นะคะโอ้โหไปไหนไปไหนให้FCเห็นหน้าก่อนเขาหนาวนะคะแล้วก็วันนี้กินไก่ไม่หมดด้วยไม่รู้เป็นอะไรนะดูหงุดหงิดนะเนี่ยดูสิปวกอีกแล้วเอากัดเอาแล้วขืนใจมารวยแกล้งเขาค่ะสนุกไหมนะสนุกไหมแทะนิ้วเนี่ยแทะเป็นสนุกเลยเกาพุงไปแล้วค่ะเดินหนีโอ้ยนึกว่าไม่เล่นเล่นนะดูสุดแสบFC เวียนหัวแล้วเธอเดี๋ยวโผล่ตรงนู้นตรงนี้นี่เนี่ยสุดแสบคนทุกคนนี่ค่ะไม้ตกแมวโอ้ยเป็นไง พาเขาลงไปข้างล่างแล้วนะคะตอนเช้าเนื้อตี 5นะคะพาลงไปข้างล่างแล้วเขาหนาวปรากฏว่าเขาหนีขึ้นมานอนข้างบนนะคะตาก็เลย ให้เขาอยู่ในห้องมาสิลูกเหมือนไม่อยากเล่นนะหนาวหนาวค่ะไม่ใช่เลือดนะคะเบตาดีนตาโดนมีดคัตเตอร์บาดเนี่ยก็ทำงานนั่นแหละแล้วก็โดนคัตเตอร์บาดตรงปลายมันพอดีนี่แน่เล่นเองก็ได้ไม่ง้อหรอกมาไหมนี่แน่เห็นมุมกว้างนี่แน่โอ้ยมันเคี้ยวเนาะอยากจะขยำอยากหยิก
เอาใหม่โอ้ยนั่นเป็นไง ชอบเดินอ้อมมาอยู่ข้างหลังเนี่ยซุ่มดูเหยื่ออะไรประมาณนี้นะเขาก็เล่นของเขาไปนะโอ้ยตายแล้วโหขอโทษค่ะ FC มารวยโหดค่ะดูเขาดูความแสบของเขาโอ้โหความลมแรงค่ะขนาดประตูแมวที่มีแม่เหล็กนะคะคือประตูแมวเนี่ยที่ประตูมันตรงนี้นะคะประตูแมวเนี่ยที่มันปิดสนิทกันเนี่ยเพราะว่ามันมีแม่เหล็กนะคะนี่ถึงขนาดประตูกับเพื่อมได้แม่เหล็กหลุดจากกันนี่ก็แสดงว่าลมแรงมากนะคะเนี่ยมารวยไม่อยากออกข้างนอกเลยนะเขาหนาวโอ้ยนี่ขนาดทำกระจกมิดชิดนะคะกระจกหน้าต่างมิดชิดขนาดนี้นะลมไม่เข้าเลยนะคะยังหนาวขนาดนี้นะถ้าเป็นหน้าต่างดั้งเดิมนี่คือลมยังสามารถเข้าได้นะคะเนี่ยโอ้ยหนาวนะประมาณเมื่อเช้านี้ประมาณ6 โมงมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ18-19 องศาเนี่ยประตูแมวเปิดเองรวยงงใครเปิดประตู ดูค่ะงงนุ่มมารวยงงประตูเปิดเองนะเนี่ยประตูเปิดเองมารวยงงเลยเปิดเองได้ไงลมพัดค่ะนะปกติมันมีแม่เหล็กเนี่ยเขาจะมีแม่เหล็กตรงนี้นะคะนี่ลมแรงมากนะคะถึงขนาดว่าประตูแมวเปิดเองได้นะดูความแรงของลมนะดูจากกระดิ่งลมนะลมแรงมากนะคะหันมือกินน้ำเขากุกเขาจะได้ตากแดดบ้างนะตาก็ไม่ได้อยากให้เขานอนเต็มอยากให้เขาตากแดดให้รู้สึกร้อนๆบ้างเลยไปแล้วค่ะเกรงใจเนาะขอตัวพักผ่อนนะคะเมื่อคืนนอนดึกทำนิยายดึกนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย